ดูไข่เป็ดโอ้โหดูเท่านี้แจ้งพิกัดที่ตั้งไม่ต้องโดนลงมาบ้านพังแค่นี้ทำค่าตกใส่ได้ก็ใส่ไปเลยใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเอากระเบื้องมาใส่มันก็คิดว่าเล็กน้อยผัดนี่ได้ผัดเด็ดเลยนะเนี้ยลองเป็นเรื่องมาเดี๋ยวเต้นก่อนด้วยนะได้ผู้ชายมาเลยครับ
ครับผม ร้านผมมาไป ไป หลังร้านผมไปดีหมาไม่กัดหรอกไม่มีหมา